พายอย่างเงี้ยมาช่วยกันนะคะอันนี้ถือว่ารอบคอบมากนะคะในการดูแลฝีพายของเราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะคะจำปาทองกับมหาเทพนะครับผู้ต่อไปลำน้อยครับโอ้โหปวดรออยู่เลยก็มีตัด10 นาทีเลยก้าวต่อยล่างนิดเดียวเด้งหนิงไปก่อนก้าวต่อยเลยก้าวต่อยเลยพ่อเด้งพ่อโอ้ปล่อยไปแล้วครับว่างเจิดใจกับอบต.นากระจาครับไอ้ตรงเลยไอ้ตรงเลยไปตรงนี้ไอ้ไปไอ้ตรงต่างโขเหลวช่วยมาจ้วงนะฮะเต็มที่นะครับมุ่งหน้าก็คือเส้นชัยนะครับมองอย่างนี้นี่ยังดูไม่ถนัดนะฮะว่าลำไหนจะมีภาษีกว่านะฮะเพราะว่ายังไกลนะครับอีกสักครู่คงจะเห็นนะฮะคงจะได้รู้กันนะครับว่าลำไหนออกนำนะฮะคลองขาวนะฮะตอนนี้ออกนำมาเนิบๆนะฮะคลองแดงนี่เข้าใจว่าไม่กล้ากระทุงกลัวว่าน้ำจะขุ่นหรือไงครับหรือว่าโดนไม้พายไปโดนท้องทรายนะฮะท้องคลองโอ้โหดูนี่ครับคลองขาวนี่เขามาแบบเนิบๆนะฮะเต็มฝีพายมาสบายง่ายตายคลองแดงมาลู่มันมาแค่แพ้เลยครับโอ้ไม่เจ๋อจุกใจได้เอาเต็มทีเลยเอาก็รองนะครับถ้าว่าเจ็บเหี่ยวก็อย่าเหี่ยวด้วยเรือนะใจเอ็มนะก้าวเต็มใจไปแล้วครับสู้ซี่กูนี่ต้องไล่พับดีเพลย์